เมืองหลวงที่กำลังจะจมน้ำแต่กลับเป็นมหานครที่มีประชากรมากที่สุดในโลกในปัจจุบันและในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าเขาว่ากันว่าพื้นที่กว่า1 ใน 3ของเมืองจะถูกน้ำทะเลกลืนกินและทุกวันนี้ก็มีพื้นที่บางส่วนที่เป็นหลักฐานให้เห็นแล้วว่าที่นี่จมลงไปแล้วจริงๆคือน้ำมันล้นเข้ามาอ่ะทุกคนมีปลาว่ายอ่ะคือกำแพงมันกักไว้ไม่อยู่แล้วอ่ะแต่ในอีกมุมหนึ่งเมืองนี้ก็กลับเต็มไปด้วยความล้ำสมัยจากพื้นที่ที่เคยเป็นชุมชนแออัดวันนี้กลายเป็นหนึ่งในย่านที่มีที่ดินแพงที่สุดที่นี่เรียกได้ว่าจุดถ่ายคอนเทนต์ของวัยรุ่นจาการ์ตานะครับย่านนี้มองออกไปรอบๆจะเห็นตึกไปหมดเลยนะครับแล้วก็ถนนสะอาดมากมีย่านเมืองเก่าที่ยังคงเก็บร่องรอยของยุคอาณานิคมเอาไว้คาเฟ่ปัตตาเวียเนี่ยร้านอาหารระดับตำนานเขาบอกตึกนี้อายุ200 กว่าปีถือว่าเราควรเข้าไปนั่งดีๆนี่คืออดีตปัจจุบันและอนาคตของเมืองแห่งนี้และที่นี่คือจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียและเรานะครับก็มาถึงที่จาการ์ตาเรียบร้อยแล้วนะนี่คือหนึ่งในเมืองที่เป็นทั้งศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เมืองใหญ่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะที่นี่ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นะครับที่น่าภูมิใจนะอย่างเช่นการเป็นเจ้าภาพจัดอีเวนต์สำคัญต่างๆโดยเฉพาะมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปอย่างเอเชียนเกมนะฮะซึ่งเมืองนี้ครับเคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วถึง2 ครั้งด้วยกันครับคือในปี1962และ2018นะฮะและสำหรับใครครับที่กำลังติดตามนะครับคิดถึงความยิ่งใหญ่และก็ความสนุกแบบนี้อีกเตรียมตัวให้ดีนะครับเพราะว่าปีนี้เอเชียนเกมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่20ที่จะจัดขึ้นที่ไอจินาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าจาการ์ตาในปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับหลายคนคิดว่ามาอินโดนี่ต้องไปบาหลีนะไม่ใช่นะฮะตอนนี้เราอยู่เมืองหลวงนะครับก็คือจาการ์ตานะครับจริงๆหลายคนอาจจะสับสนว่าเขาไม่ได้ย้ายเมืองหลวงไปแล้วหรอคือตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายนะครับยังคงเป็นจาการ์ตาที่เป็นเมืองหลวงอยู่นะครับแต่ว่าเมืองหลวงใหม่เนี่ยอยู่ในช่วงกำลังแบบก่อสร้างซึ่งเขาก็บอกว่ามันสร้างไปเยอะแล้วแหละแต่ยังไม่มีการเขาเรียกว่าลงนามย้ายเมืองอะไรอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรแต่เราก็พาไปดูกันว่าจาการ์ตาในปัจจุบันเป็นยังไงครับตอนนี้เพิ่งบินมาถึงเลยครับไฟล์ดีเลย์ไปชั่วโมงนึงนะครับเพิ่งเข้าโรงแรมมาตอนเนี่ย2 ทุ่มฮะเดี๋ยวออกไปกินข้าวกันนี่อยู่ใจกลางเมืองนะครับเราจะไปแกรนด์อินโดนีเซียเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเลยก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินในห้างกันแล้วก็ดูว่าตอนนี้เมืองหลวงของประเทศเขามันไปขนาดไหนแล้วไปถ้าพูดถึงเมืองที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกนะครับหลายคนน่าจะนึกถึงแชมป์เก่าที่ครองอันดับมาอย่างยาวนานอย่างโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแต่รู้ไหมครับว่าล่าสุดเนี่ยมีเมืองหนึ่งครับที่เบียดแซงขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้วครับด้วยจำนวนประชากรที่พุ่งทะลุไปถึง42 ล้านคนแถมยังอยู่ใกล้ไทยนิดเดียวนะฮะเมืองนั้นก็คือจาการ์ตานะครับประเทศอินโดนีเซียฮะภาพจำเนี่ยเวลาเราพูดถึงจาการ์ตาเนี่ยก็จะเป็นเมืองหลวงที่แบบวุ่นวายใช่ไหมแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลอินโดนีเซียนะครับเขามีโปรเจกต์ระดับชาติครับคือการย้ายเมืองหลวงครับไปตั้งที่ใหม่เลยครับมีชื่อว่านูซันตารานั่นเองนะซึ่งเขาเนี่ยไปสร้างไกลถึงบนเกาะบอร์เนียวเลยนะครับรัฐบาลเนี่ยนะครับทุ่มเงินมหาศาลนะครับสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเลยแต่มันก็ยังไม่ได้มีการย้ายแบบเป็นทางการนะซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันต่อนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยครับเขาจะย้ายกันแบบ 100% ได้เมื่อไหร่แต่ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยนะครับก็คือแล้วทำไมเขาถึงต้องย้ายเมืองหลวงด้วยล่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีหลายสาเหตุมากนะครับอย่างแรกเลยครับคือเมืองนี้มันโอเวอร์โหลดแล้วครับคือทั้งคนล้นเกิดความแออัดรถติดมลพิษไปจนถึงปัญหาน้ำท่วมรุนแรงครับแต่เหตุผลที่เร่งด่วนที่สุดนะครับและทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องตัดสินใจย้ายเมืองก็คือจาการ์ตาเนี่ยครับกำลังจะกลายเป็นเมืองจมน้ำคือทุกวันนี้ครับพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของเมืองนะครับอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลไปแล้วนะฮะพอพูดถึงเมืองจมน้ำหลายคนอาจจะคิดว่าโลกเนี่ยมันร้อนใช่ไหมน้ำแข็งละลายน้ำทะเลก็เลยหนุนสูงขึ้นครับแต่สำหรับจาการ์ตาเนี่ยนะครับผู้ร้ายตัวจริงเนี่ยมาจากฝีมือมนุษย์นี่แหละครับคือต้องเล่าแบบนี้นะครับว่าระบบประปาเนี่ยครับของที่นี่มันยังไม่ครอบคลุมครับก็เลยทำให้ชาวเมืองแล้วก็โรงงานต่างๆต้องสูบน้ำบาดาลใต้ดินขึ้นมาใช้และพอมันถูกสูบขึ้นมาใช้เรื่อยๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแผ่นดินที่รองรับเมืองนี้อยู่ครับมันเริ่มสุดตัวและยวบลงไปเรื่อยๆครับซึ่งถ้าเทียบกับจาการ์ตาเมื่อประมาณ1970นะครับ50 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
พื้นที่บางส่วนของเมืองนะครับโดยเฉพาะทางตอนเหนือเนี่ยซุดลงไปถึง4 เมตรแล้วนะและถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้นะครับไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาคาดการณ์กันไว้เลยนะครับว่าพื้นที่1 ใน 3ของจาการ์ตาจะจมอยู่ใต้น้ำแบบถาวรภายในปี 2050 เลยทีเดียว ฮายตอนแรกคือสวัสดีจากประเทศอินโดนีเซีย อย่าถามว่าพี่บาสไปไหนเรามากันคนละไฟล์ค่ะ เดี๋ยวรอพี่บาสมา วันนี้เรามาเดินเล่นที่ถนนซัมรินโรโอเค เดี๋ยวก็เดินเล่นแถวๆนี้รอพี่บาสไปก่อน และถนนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือถนนที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการเปลี่ยนโฉมจาการ์ตาให้ก้าวสู่ความเป็นเมืองสมัยใหม่ฮะถนนเส้นนี้มีชื่อว่าตัมรินโรดนั่นเองนะฮะเชื่อไหมครับว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับที่นี่เป็นแค่ตรอกเล็กๆเท่านั้นเองนะจนกระทั่งช่วงยุค 50 นะครับเริ่มมีการขยายทางให้เป็นถนนแต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆเนี่ยดันมาเกิดในยุค 60 ฮะตอนนั้นเนี่ยนะครับอินโดนีเซียได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมทีนี้แหละประธานาธิบดีซูการโนในยุคนั้นเนี่ยมองว่าเฮ้ยนี่คือโอกาสทองในการโชว์ของฮะเขาเลยสั่งให้อัปเกรดถนนเส้นนี้ครั้งใหญ่ครับสั่งขยายถนนให้กว้างมีเกาะกลางปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นสวยงามแถมยังเป็นที่ตั้งของตึกสูงแห่งแรกๆครับแล้วก็มีโรงแรม5 ดาวแห่งแรกของอินโดนีเซียด้วยนะฮะและถ้าใครเดินผ่านมาถนนเส้นนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับจะเจอกับนี่ครับสลามัดดาตังนะฮะโมนูเมนต์ซึ่งเป็นรูปปั้นชายหญิงยืนโบกมือทักทายนะฮะเป็นสัญลักษณ์แห่งการต้อนรับเข้าสู่จาการ์ตาอย่างเป็นทางการนั่นเองครับแล้วรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อถนนที่ยิ่งใหญ่เส้นนี้ว่าตัมรินจริงๆแล้วเนี่ยครับมันมาจากชื่อของวีรบุรุษคนสำคัญของอินโดนีเซียชายคนนี้มีชื่อว่าโมฮัมหมัดอุสนีตัมรินนั่นเองครับคุณตัมรินนะครับแกเป็นชาวจาการ์ตาท้องถิ่นนะฮะเกิดในยุคที่ชาวดัตช์เนี่ยยังปกครองเมืองแห่งนี้เป็นอาณานิคมอยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเมืองนี้ยังไม่ได้ชื่อจาการ์ตานะแต่ถูกเรียกว่าเมืองปัตตาเวียครับตลอดเวลาที่คุณตัมรินเติบโตมาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนอะไรนะแต่เขาเนี่ยก็คลุกคลีแล้วก็เห็นความยากลำบากคนท้องถิ่นมาตลอดเห็นชาวบ้านถูกกดขี่ถูกเอารัดเอาเปรียบในขณะที่ผู้ปกครองชาวดัตช์เนี่ยกับใช้ชีวิตกันสุขสบายครับพอเขาโตขึ้นครับเลยตัดสินใจกระโดดเข้ามาเป็นนักการเมืองและเอาตัวเองเข้าไปนั่งในสภาเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงและเรียกร้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวจาการ์ตาจนท้ายที่สุดครับเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำชาตินิยมคนสำคัญของอินโดนีเซียและหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปนะครับรัฐบาลเนี่ยก็เลยเอาชื่อของเขาเนี่ยแหละครับมาตั้งเป็นชื่อสถานที่สำคัญรวมถึงถนนเส้นนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่วีรบุรุษของเขานั่นเองตอนนี้เราอยู่ที่ห้างอะไรนะ Grand Indonesia คือห้างเยอะมากแถวๆละแวกเนี่ย ก็ห้างนี้มี2 ฝั่งเลย ฝั่งไหนบ้าง มีเวสมอลกับอีสมอลตอนนี้เราอยู่เวส ก็เดินรอพี่บาสไปกันห้างเขาเหมือนแบบคิวสยามบ้านเราปะพารากอนซื้อไปทำกับไรข้อมือนี่เป็นแบบตัวหนังสือ น่ารักร้านอาหารเยอะมาก หาในรองท้องรอแล้ว เด็กน้อย4 คนกำลังรอผู้ปกครอง อันละ50 บาทเองก็เลยถ้าโอเคนะ มีโยอยู่หน่อยได้ดิ เค็มแล้วเราอ่ะใช่มาตาจัง ฝึกมาแค่แบบ มาแล้วที่3 วิน หรอขออีกรอบ สลามัดดาตัง จริงๆบรรยากาศตอนนี้ก็คือเหมือนอยู่กรุงเทพเนาะ มาก เหมือนเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปห้างไกรอินโดนีเซียนะครับก็ไปหาของกินในนั้นจริงๆแล้วของในห้างก็ร้านในห้างก็ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะพิสดารอะไรมากมายนะมันก็คือเหมือนที่กรุงเทพเลยเมื่อกี้ทีมงานเราไปถึงกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันฟุตบาทเท่ากับถนนนู่นฝั่งนู้นมีฟุตบาทจริงๆตรงนี้ก็เป็นย่านแบบโรงแรมดีๆเยอะนะครับถึงแล้วฮะห้างแกรนด์อินโดนีเซียใหญ่เบิ้มเหมือนกันนะห้างคือพักเนาะ ปิดกี่โมงเนี่ย4 ทุ่ม เยอะเลย ปิด4 ทุ่มตอนนี้3 ทุ่มแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ หรือว่าข้างล่างมันเป็นฟู้ดฮอลล์เฉยเนี่ยเป็นฟู้ดฮอลล์ไม่ได้เป็นร้านชั้น 3A ของกินเยอะมากมีโคอิเตะมีโคโค่มากระอุด้งร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากเราเจอร้านซงฟาก็คุเตะคือเราไม่ได้มาสิงคโปร์หรอกแต่ว่าแต่เห็นมันมีตาขายที่นี่แล้วเลยกินนิดนึงอุ้ยนี่อะไรอ่ะดูไฮโซไป พี่บาสมาแล้ว แล้วพอเราเจอคนไทยในอินโดนะฮะ
เอื้องระดา เย็นใจอ้าวหมดอ๋อและลูกแจงกับนี้นี่จังมาแล้วทรงฟ้าสามฟ้าสี่ฟ้าอร่อยว่ะโอ้โหรถเยอะมากนี่4 ทุ่มนะครับ อันนี้มันมีตลาด 4 ทุ่มคือคึกคักเลยอ่ะนะโรงแรมอยู่ตรงนั้นใกล้มากป้ายมากเลยน่ารักนี่รู้เลยมีปลาดุกกับไก่ขายถึงแล้วโรงแรมนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะจะพาไปดูชีวิตในจาการ์ตากันนี่คือเมืองหลวงของอินโดนีเซียณปัจจุบันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะหรือว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนผมไม่รู้นะครับในอนาคตแต่ว่าวันนี้เราจะไปดูวิถีชีวิตกันว่าเขาอยู่ยังไงและเหตุผลอะไรครับที่จะทำให้ที่นี่มันเกิดน้ำท่วมเนาะไปนอนแล้วบ๊ายบายมอร์นิ่งค่ะ อ้าว อ้าว นึกว่าจะมีครับสวัส อ๋ ดี อยังไม่ได้ศึกษาเอาใหม่เดี๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้ ไม่ทันแล้วกินข้าวเช้าครับนะฮะก็ตรงข้ามเรามันคือซัมมันซิตี้ซึ่งมันน่าจะมีข้าวเช้าไว้กินแหละเราก็เลยไม่ได้ซื้อข้าวเช้าโรงแรมนะบรรยากาศยามเช้าก็คือฟิลไลท์กรุงเทพนะรถวิ่งฟิตเต็มไปหมดแบบเดียวกันเลยสีเขียวมีแก๊ปกับโปรเจกต์แข่งกันเต็มไปหมดแล้วก็จะมีรถคล้ายๆตุกๆก็คือตุกๆกันแหละแต่ว่ามันเหมือนริกชอว์มากกว่าแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับสาขา2ของร้าน APG เอกมัยอะไรอ่ะเรามาเมืองไก่ทอดเราต้องกินไก่ทอด ละกัน กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วครับเราจะไปดูเมืองหลวงแห่งประเทศอินโดนีเซียกันนะครับก่อนที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเมืองหลวงอยู่หรือเปล่านะก็เราจ้างรถนะฮะจริงๆจะบอกว่าแก๊ปที่นี่ถูกมากใช่แบบแต่ว่าเราเรียกแบบเหมามาคันเดียวทั้งวันดีกว่าง่ายกว่า ก็คือวันเนี้ยเขาจะมีธงประเทศไทยติดอยู่เมื่อกี้เราเลยสงสัยว่าแบบมีอะไร ก็คือวันนี้นายกอนุทินมา วันนี้นายกอนุทินมาพอดีเรามาวันเดียวกับนายกเหรอเนี่ย ใช่Selamat datang di Indonesia จริงด้วยไม่น่าเชื่อเรามาอยู่ตรงมูลอาบารูนะครับเขาบอกว่าโซนจาการ์ตาเหนือเนี่ยถ้าเกิดอยากเห็นภาพชัดๆว่าแบบเมืองมันกำลังจะจมน้ำจริงหรือเปล่าให้มาดูตรงนี้นะฮะอย่างที่เขาบอกไปเขามีการคาดการณ์นะครับว่าปี 2050 นะครับ1 ใน 3ของจาการ์ตาเนี่ยจะจมอยู่ใต้น้ำเนาะคือชาวบ้านเราก็มาตกปลากันอยู่ริมน้ำอะไรเงี้ยลมเย็นนั้นเนี่ยทำเป็นเล่นไป ในบรรดาเมืองที่กำลังจะจมน้ำจากทั่วโลกนะครับจาการ์ตาเนี่ยคือหนึ่งในเมืองที่มีการทรุดตัวเร็วที่สุดและจุดที่หนักที่สุดของเมืองคือโซนติดชายฝั่งทางตอนเหนือครับหรือที่เขาเรียกกันว่าจาการ์ตาเหนือฮะโดยจุดที่เรามาครับคือย่านที่มีชื่อว่ามัวราบารูฮะเป็นโซนที่ตั้งของท่าเรือประมงและเป็นแหล่งวิถีชีวิตของชุมชนริมน้ำนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับที่นี่ก็ถูกนับว่าเป็นพื้นที่ที่วิกฤตและสาหัสที่สุดของจาการ์ตาทุกคนเชื่อไหมครับว่าพื้นที่บางจุดของย่านนี้เนี่ยทรุดตัวได้มากถึง25เซนติเมตรต่อปีนะซึ่งหนึ่งในสาเหตุหลักครับอย่างที่บอกไปนะว่าคนเนี่ยสูบน้ำบาดาลมาใช้เยอะใช่ไหมและตรงนี้ครับมีการสูบน้ำดุเดือดที่สุดเพราะว่าย่านนี้ไม่ใช่แค่ชุมชนนะครับแต่เป็นที่ตั้งของทั้งท่าเรือประมงและโรงงานที่ใช้น้ำมหาศาลนะครับมันก็เลยยิ่งทำให้ชั้นดินเนี่ยเกิดการอัดตัวกว่าที่อื่นและด้วยความที่ว่ามันซุดหนักครับจนอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลไปเยอะแล้วเนี่ยนะทุกคนรู้ไหมครับว่าเขาแก้ปัญหากันยังไงในช่วงปี 2014 นะครับทางภาครัฐเนี่ยตัดสินใจนะครับสร้างแนวกำแพงยักษ์ริมชายฝั่งขึ้นมาเพื่อกั้นไม่ให้น้ำทะเลเนี่ยมันทะลักเข้ามาได้ครับแต่พอสร้างเสร็จแล้วมันไม่จบนะฮะเพราะว่าทุกปีเนี่ยดินยังคงซุดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมและบางจุดของกำแพงเนี่ยมีรอยร้าวครับจนเริ่มมีน้ำทะเลซึมทะลักเข้ามาทำให้ชาวบ้านริมกำแพงเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่กันแบบพื้นที่แฉะและ
และต้องทำใจว่ากำแพงอาจจะไม่อยู่สักวันหนึ่งก็เป็นได้ครับ ตรงนี้ก็ทำกำแพงกั้นน้ำนะครับเนี่ยยาวเลยครับก็พยายามไม่ให้น้ำมันแบบเข้ามากินแผ่นดินแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะต้านไว้ได้นานแค่ไหนอันนี้ก็คือบ้านเหมียวฮะยังไม่รู้ตัวอีกยังอีก Hi Doggy นี่แล้วบ้านเขานะครับ อยู่อย่างสงบจนเรามาเนี่ยแหละ เห็นไหมฮะน้ำมันเริ่มล้นไปข้างในแล้วอะนั่นคือโรงงานนะฮะแล้วก็มีท่าเรือมีตลาดคือผมก็แค่สงสัยว่าน้ำมันผุดมาจากไหนน้ำบาดาลหรือน้ำทะเลมันทะลุมาข้างใต้ใช่ไหมทุกคนมีปลาว่ายอะคือน้ำมันล้นเข้ามาอะคือกำแพงมันกักไว้ไม่อยู่แล้วอะกำแพงก็เอียงจะเท่าถนนแล้วนี่ฮะเราเจอแพะจรจัดไม่จรจัดหรอกมีเจ้าของตรงนี้คือเราจะมาดูมัสยิดกันเขาเรียกว่าเป็นศาสนสถานสำคัญของชุมชนตรงนี้เนาะของชาวประมงอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมครับว่าอินโดนีเซียครับเขาเป็นชาติที่มีชาวมุสลิมเนี่ยอยู่เยอะที่สุดในโลกเลยนะและแม้กระทั่งศาสนสถานอย่างมัสยิดนะครับที่เป็นจุดศูนย์รวมของชุมชนริมชายฝั่งของจาการ์ตาเนี่ยนะก็ยังไม่รอดพ้นน้ำทะเลที่เข้ามากลืนกินนะครับจนถูกเรียกว่ามัสยิดจมน้ำย้อนกลับไปครับเมื่อหลาย10 ปีที่แล้วมัสยิดแห่งนี้นะครับไม่ได้อยู่กลางทะเลแบบนี้นะแต่มันเคยตั้งอยู่บนพื้นดินแบบที่เรายืนนี่แหละครับเป็นที่ที่ชาวบ้านแล้วก็ชาวประมงแถวนี้เนี่ยเดินเข้าไปละหมาดกันตามปกติเลยแล้วพอแผ่นดินที่รองรับมัสยิดตรงนี้เนี่ยมันค่อยๆซุดตัวลงไปใช่ไหมต่ำลงสุดท้ายครับในช่วงทศวรรษที่ 2000 ครับน้ำทะเลเนี่ยก็ทะลักเข้ามาท่วมพื้นที่มัสยิดแบบถาวรจนชาวบ้านนะครับที่เคยอยู่รอบๆครับต้องทยอยย้ายออกไปและสุดท้ายก็ต้องทิ้งมัสยิดนี้เอาไว้แล้วพอรัฐบาลครับมาสร้างกำแพงกั้นน้ำทะเลใช่ป่ะเขาก็เลยมาสร้างไว้ข้างหลังมัสยิดครับเพราะว่าการจะสร้างอ้อมมัสยิดนะครับโอ้โหต้องใช้เงินอีกมหาศาลนะฮะเยอะมากครับมัสยิดนี้ก็เลยถูกปล่อยทิ้งเอาไว้อยู่นอกกำแพงนั่นเองนะกลายเป็นว่าจมอยู่ใต้น้ำทะเลแล้วก็คลื่นทะเลนับตั้งแต่นั้นมานะครับเขาทำทางขึ้นไว้ให้นะขึ้นยากอยู่โอเคก็นั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ให้ทุกคนได้เห็นว่าพื้นที่ตรงก่อนหน้านี้มันเคยเป็นพื้นที่ถิ่นอยู่อาศัยฮะมันก็จะมีความคล้ายกับที่กรุงเทพเนาะตรงนั้นของกรุงเทพนี่ชื่ออะไรนะของกรุงเทพนี่ชื่อบางขุนเทียนบางขุนเทียนก็จะมีส่วนที่แบบจมน้ำไปแล้วซึ่งที่นี่ก็จะมีคล้ายๆกันนะฮะเขาสร้างกำแพงเนี่ยตอนปี2014ทั้งนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยมัสยิดก็คือโดนล้อมไปหมดแล้วพูดถึงน้ำท่วมนะครับหลายคนน่าจะนึกถึงประเทศหนึ่งที่จัดการปัญหาน้ำท่วมได้ดีมากก็คือรู้ไหมครับไม่รู้นะมาทดสอบความรู้รอบตัวรู้ไหมครับไม่รู้ไหมครับไม่รู้เฮ้ยนึกแปลว่ารู้ไม่รู้นึกทำเพื่อเย็นรู้ไหมญี่ปุ่นเหรอไม่ใช่มีน้ำท่วมฮะอยู่ในยุโรปไม่ใช่ใช่ฮะไม่ใช่เวนิสน้ำท่วมไม่ใช่นอร์เวย์ไม่ใช่จริงๆแล้วประเทศอะไรนะไม่ใช่อังกฤษนี่ไล่กันจนจะหมดแล้วไล่แถบติดนะเฉลยแล้วนะเนเธอร์แลนด์นะเนเธอร์แลนด์คือประเทศที่ในอดีตน้ำท่วมบ่อยมากแล้วเนเธอร์เนี่ยแปลว่าแผ่นดินต่ำเนเธอร์แลนด์แปลว่าแผ่นดินต่ำก็คือจริงแล้วประเทศเขาอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแล้วก็เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่สามารถสร้างระบบจัดการน้ำและทำให้น้ำไม่ท่วมอีกเลยที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะฮะแล้วเขาก็มีการขุดคลองเป็นเส้นๆแต่เดี๋ยวที่เราไปต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะคือวัวตาตูอานั่นแหละก็คืออะไร
มันคือ มันเกี่ยวอะไรกับเนเธอร์แลนด์ เหมือนมันเป็นเร็ว เดี๋ยว อ คุณ อ อี ก ก แบบจากอัมสเตอร์ดัมมา โอเค โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคตรงนี้คือโปตาตูอานะฮะคือเขาบอกว่าคือเขามีร่องรอยประวัติศาสตร์ชาวดัตช์นะครับเขาก็ออกเรือเนาะแล้วก็มีการล่าอาณานิคมนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เขาเคยอยู่ ชื่อเก่าเขาคือปัตตาเวียนะครับก็คือโอปัตตาเวียตรงเนี้ยตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นแหล่งที่เขาเคยมาอยู่ทำมาค้าขายในสมัยก่อนนะฮะตอนนี้เขากำลังจะละหมาดกันมั้งไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูข้างใน ถ้าพูดถึงในช่วงที่ชาวดัตช์นะครับเข้ามาล่าอาณานิคมแล้วก็ตั้งสถานีการค้าขึ้นที่นี่นะครับพวกเขาได้เข้ามาสร้างเมืองขึ้นมาใหม่เนี่ยนะซึ่งปัจจุบันครับมันคือย่านเมืองเก่าของจาการ์ตานี่แหละรู้จักกันในชื่อว่าโคตาตูอาแปลตรงตัวเลยคือเมืองเก่า รู้ไหมว่าตอนที่สร้างที่นี่เนี่ยนะครับชาวดัตช์เนี่ยเขาตั้งใจสร้างให้ที่นี่เป็นเหมือนกับบ้านเกิดของพวกเขานะโดยเฉพาะอัมสเตอร์ดัมครับนี่เขาก็เลยถอดแบบมาตั้งแต่แบบผังเมืองสถาปัตยกรรมต่างๆ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อัมสเตอร์ดัมมีเยอะมากนั่นก็คือคลองครับชาวดัตช์เนี่ยก็เลยขุดคลองขึ้นมาทั่วเมืองทั้งเพื่อระบายน้ำสัญจรแล้วก็ขนส่งสินค้าแต่จุดหักมุมมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าการพยายามก๊อปปี้อัมสเตอร์ดัมมาไว้ที่นี่ครับมันกลับกลายเป็นไหยนะครับคือชาวดัตช์นะครับเขาลืมคิดไปว่าอากาศเขตร้อนชื้นของอินโดนีเซียเนี่ยไม่เหมือนยุโรปพอคลองที่ขุดไว้น้ำมันไม่ไหลเวียนใช่ไหมบวกกับอากาศร้อนจัดมันก็เลยทำให้กลายเป็นแหล่งน้ำเสียครับแถมมีปัญหาน้ำท่วมขังอีกสุดท้ายก็เลยเกิดโรคระบาดขึ้นมาสิ่งที่ตามมาครับคือมีคนล้มตายเยอะมากจนสุดท้ายครับชาวดัตช์ทนไม่ไหวครับบวกกับศูนย์กลางเมืองเนี่ยค่อยๆขยายไปทางใต้เขาก็เลยย้ายขยับลงไปทางใต้ที่มีอากาศถ่ายเทกว่าและสิ่งที่เหลืออยู่จนทุกวันนี้ครับก็คือสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียลที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละปัจจุบันก็เลยเป็นจุดที่เขาเนี่ยชอบมาเดินเล่นถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่แบบคลาสสิกมากๆเหมือนสมัยนู้นเลย นี่ฮะเขามีสถาปัตยกรรมที่มีความผสมผสานแบบยุโรปเดี๋ยวตรงนี้เราจะเข้ามิวเซียมแต่ว่าเราจะไปกินกาแฟก่อนเพราะว่าเราต้องเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายอันนี้อะไรบ้านผีหลอก Itu yang pernah dikunjungi oleh Aisyah Speed ya. อะไรครับเนี่ยคาเฟ่ปัตตาเวียเนี่ยมันเป็นร้านอาหารระดับตำนานเขาบอกตึกนี้อายุ200 กว่าปีตั้งแต่ยุคนั้นถือว่าเราควรเข้าไปนั่งดีๆเหมือนเดินเข้าวังเลยว้าวหุยรูปแบบนี่คือรูปคนที่มาหรือรูปประดับกินข้าวไปเลยก็ได้ถ้าหิวอะ เข้ามามันมีความเป็นยุโรปแต่ว่าก็มีความอินโดอยู่ชัดเจนกาแฟเลย นาซิโกริง ครับ อันนี้แบบธรรมดา อันนี้แบบ วินนิ่งโอ แข่งกับใคร ไม่รู้ นาซีโกเลงมันเป็นข้าวผัดที่มีรสชาติของตัวมันเอง สี ถ้า ดำ เคยกินไหม เคยกิน เคยกินที่ไหนอ่ะ ที่ไทยแลนด์ โอเคอร่อยอันนี้ก็อร่อย อันนี้เผ็ดๆนิดนึงอร่อยปะ อันนี้รสชาติมีมิติกว่า อันนี้เป็นนาซีโกเลงแบบซอสปกติ อันนี้มันเพิ่มความสไปซี่เข้าไปในข้าว รสจัด แต่อร่อยเหมือนกันน้ำดำคืออะไร สควิดอิงแครกเกอร์ ฟองๆคืออะไร ฟองๆเฉย แค่นั้นเลย ไม่ได้อันนี้อร่อยนะเป็นคาเฟ่เที่ยวเนี่ยถ้าอยากกินรสจัดกินอันนี้ แต่ถ้าอยากกินแบบออริจินอลก็กินอันนี้ อันนี้คนไทยน่าจะชอบ มันมีความต้มยำหน่อยๆ ฟิลผัดพริกแกง เวลามาอินโดนะจำคำศัพท์เวลาสั่งอาหารนะจำไม่กี่คำพอจำง่ายมาก
อย่างอันเนี้ยเมนูนาซีโกเลง อืม นาซีเนี่ยแปลว่าข้าว โกเรง โกเลงแปลว่าทอดหรือผัดส่วนหมี่โกเลง อืม หมี่นี่คือบะหมี่ อืม หมี่โกเลงก็คือหมี่ผัดถ้าเกิดอายำโกเลงอายำคือไก่ อืม โกเลงคือทอดคือไก่ทอดอายำบาร์เกอร์คือย่างอายำบาร์เกอร์คือไก่ย่างเนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ย อืม วนๆอยู่ประมาณ 4-5 คำนี่แหละเมนูประจำชาติเขานะครับถ้ามันพิเศษมันก็จะเป็นนาซีโกเลงตึ๊ดๆๆอะไรอย่างงี้จำง่ายเพราะฉะนั้นเวลาไปไหนจะได้ไม่งงว่าอ๋อถ้าจะกินข้าวก็จำไว้ว่านาซี อืม ถ้าจะกินเส้นก็หมี่จบอีกอันหนึ่งที่ดังมาก อินโดหมี่เป็นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเขาอะ อืม อร่อยมาก มีคนกินก็ไม่รู้จะกินอะไรลองกินอร่อยอร่อยเลยอินโดหมี่นะครับอร่อยเลยเรียบร้อยครับอร่อยมากเลยคำว่ามากมากได้เลยนะข้างหน้าเราเป็น National Museum อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าอะไร ปิดวันจันทร์วันเดียวเลยนะนี่วันจันทร์แค่นั้นเลยแต่ว่าร้านนี้เปิดนะครับคาเฟ่ปัตเตเวียนะครับอันนี้เป็นร้านดังอยู่แล้วเพราะว่าคนมาที่นี่ก็ต้องมากินเพราะว่ามันแบบขึ้นชื่อ200 ปีบอกอาคารเก่า200 ปีแต่ร้าน200 ปีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่นาซีโกเลงอร่อยมากอร่อยจริงนะต้องมากินกันโอเคเดี๋ยวเดินเล่นย่านนี้กันครับมีปืนใหญ่มีเรียมซีจาก็อ่านถูกปะเนี่ยอันใหญ่ที่เราเห็นคือจาการ์ตา History Museum นะครับ มีมิวเซียมเยอะเนี่ย แล้วก็แถวนี้ก็เป็นแบบฟิลแบบมิวเซียมต่างๆนานาคือใครอยากรู้ประวัติศาสตร์นะครับเมืองจาการ์ตาเรื่องราวก็มาดูได้แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเหมือนแบบที่เดินเล่นเนาะพักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองมนุษย์ทองคำก็อาศัยอยู่ที่นี่กันนิ่งมากตรงนี้เขาดูดวงป่ะ ฟังรู้เรื่องเหรอ ไม่รู้นี่ดูลายนิ้วมือเหมือนไทยเลย ราคาประมาณ50 กว่าบาทนะไอ้โชว์สปีดยังมาเลยอะไรครับเนี่ย และถ้าพูดถึงซาลามัตดาตังโมนูเมนต์นะครับก็ต้องพูดถึงเอเชียนเกมด้วยนะหลายคนอาจจะงงว่ามันเกี่ยวกันยังไงใช่ไหมคือรูปปั้นนี้นี่แหละครับที่รัฐบาลอินโดนีเซียในยุคนั้นเนี่ยตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อต้อนรับงานเอเชียนเกมในปี 1962 โดยเฉพาะเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพและความภูมิใจในการเปิดบ้านต้อนรับคนทั้งเอเชียเป็นครั้งแรกนะและสำหรับปีนี้นะครับมหกรรมกีฬาครั้งใหญ่ของชาวเอเชียครับกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 20 นะครับไอจินาโกย่า 2026 ณ ประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งจะเริ่มแข่งขันกันนะครับตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนจนถึง 4 ตุลาคม 2569 และการแข่งขันกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 5 นะครับไอจินาโกย่า 2026 ณ ประเทศญี่ปุ่นวันที่ 18 ถึง 24 ตุลาคม 2569 และปีนี้ครับก็มีแคมเปญนะครับมากกว่ามหกรรมกีฬา All in Asian Game ฮะคือเสน่ห์ของเอเชียนเกมมันมีอะไรที่มากกว่าแค่เรื่องกีฬามันมีทั้งสีสันนะครับความสนุกดราม่าเราสามารถเลือกดูได้ตามความชอบของเราเลยนะครับจะกีฬาไหนเนี่ยก็ได้ลุ้นเต็มที่แน่นอนนะฮะและที่สำคัญนะครับมีช่องทางให้ติดตามนะครับให้เชียร์เพียบเลยไม่ว่าจะเป็น NBT T-Sport 7 วัน31 Monomax Sport ไทยรัฐทีวี 32 PPTV HD 36 ช่อง 9 กด 30 เดือนหน้าครับจะเริ่มต้นกันแล้วนะฮะอย่าลืมไปเชียร์ไปลุ้นกันโมนัสโมนูเมนต์นะฮะถึงแล้วเป็นสถานที่สำคัญของอินโดแล้วก็เมืองจาการ์ตาตอนนี้มีมาแล้วครับแว่นกันแดดนะคุณต้องการไหมแว่นกันแดดพี่เขามาแล้วอยู่ข้างหลังนะบิดซะหน่อยฮะนี่โชว์โอเคโมนัสโมนูเมนต์นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการประกาศอิสรภาพของประเทศอินโดนีเซียนะครับในตอนที่แบบเมื่อก่อนก็คืออยู่ภายใต้ประเทศเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมพวกชาวดัตช์เนี่ยไอตอนที่เขาแบบเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้หยาดเหงื่อเลือดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบประกาศอิสรภาพนะครับให้กับอินโดนีเซียกลายเป็นประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเองนะครับตอนนั้นเขาก็เลยสร้างไอ้ตรงนี้ขึ้นมาซึ่งเราจะเดินเข้าไปดูกันมันก็เป็นฟีลแบบสวนสาธารณะแหละแต่เข้าทางไหนวะเป็นร้านตามสั่งแบบเยอะมากนะอันนี้ได้คุยกับคนท้องถิ่นแล้วว่าฮะอ๋อโค้ดเหรอ เขาบอกว่าจิตใช่ไหมเดี๋ยวโดนไม่ดีถามแล้ว 2 ที่แล้วอย่าให้มีครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3นี่ไม่ควร ร้านข้าวฮะเมนูจะทำเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
อาหารที่ขายจะคล้ายๆกันนะมีหมี่ยามินปักโสวันนี้ปิดนะฮะไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันกับเรื่องใดบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายจากระยะไกลแล้วกันให้ทุกคนดูเนาะเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพครับคือด้านบนเราก็เป็นเปลวไฟซึ่งเปลวไฟเนี่ยก็เป็นเปลวไฟแห่งอิสรภาพแล้วก็เป็นเสาสูงๆฮะแต่เราก็ไปข้างในไม่ได้เห็นแค่นี้ก็พอไปไหนข้างในก็มีคนอยู่นี่ มีคนไหน มันก็ต้องเข้าจากข้างหน้าไงประตูเมื่อกี้มันเปิดจากข้างหน้าสุดริมถนน เราก็ต้องเดินไปตรงนู้น หรือยังไงหรือก็ไม่เกี่ยว ต้องมีแกงอันนั้นชาวบ้านเลยค่ะทุกคน คือวันนี้รถทหารล้อมนะครับ เยอะมากโอเคทุกคนเราพามาดูครับปิดนะครับเป็นที่ที่2นะครับเฮ้ยเขามีเกงช้างเหมือนกันนะเนี่ยเกงช้างก็มีขายเฮ้ยเสื้อช้างหมดเลยนี่เรียกว่าร้านสำเร็จรูปนะครับก็คือเป็นบะหมี่กึ่งทั้งหมดแล้วก็เป็นพวกน้ำชงซองๆหมดเลยก็คือพร้อมต้มและพร้อมชงให้กินหน้าบัดนาวโอเควันนี้ตรงนี้ปิดไม่เป็นไรฮะเราเห็นย่านโลคอลเนาะเห็นตรงส่วนที่เขาแบบจะจมน้ำแล้วใช่ไหมครับไปดูย่าน CBD ของเขากันบ้างคือ CBD คือย่านธุรกิจนะครับก็คือแบบเป็นย่านที่เรียกว่าไฮโซสุดเจริญสุดอย่างนี้ดีกว่ามันมีห้างแถวนั้นด้วยเราจะพาไปดูวิถีชีวิตตรงนั้นกันอัชทาดิสตริกเอกนะครับเป็นย่านธุรกิจคือขับเข้ามาจะเห็นแล้วแบบตึกสวยมากเยอะมากแล้วก็สะอาดมากนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูย่านคนรวยที่เขาอยู่กันย่านธุรกิจการเงินย่านคนรวยกัน เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Wall Street แห่งจาการ์ตาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะย่านนี้เรียกว่า SCBD นะครับหรือว่าชื่อเต็มๆคือ Sudirman Central Business District ฮะที่นี่เป็นเหมือนกับย่านศูนย์กลางความเจริญของจาการ์ตาเต็มไปด้วยตึกสูงอาคารสำนักงานโรงแรมแล้วก็ช้อปปิ้งมอลล์นะครับรวมอยู่ที่นี่แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนที่นี่จะเต็มไปด้วยดงตึกแบบทุกวันนี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อหลาย10 ปีก่อนตรงนี้ไม่ได้มีตึกกระจกเลยแม้แต่ตึกเดียวนะมันเคยเป็นสลัมครับหรือว่าชุมชนแออัดที่ทรุดโทรมมาก่อนสภาพในอดีตนี่คือเป็นบ้านเรือนปลูกติดๆกันตามทางเดินแคบๆนะฮะจนกระทั่งช่วงปลายยุค 80 พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเริ่มถูกกว้านซื้อที่ดินเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางธุรกิจใหม่ครับเริ่มมีการเคลมพื้นที่จนตึกออฟฟิศแรกของย่านเนี่ยสร้างเสร็จในปี 1995 และจากสลัมที่แสนอึดอัดนะครับปัจจุบัน SCBD ครับกลายเป็นย่านเศรษฐกิจที่แพงที่สุดและเจริญที่สุดของจาการ์ตาโดยมีราคาที่ดินต่อตารางเมตรสูงถึง200 ล้านรูเปียนะครับหรือประมาณ 370,000 บาทนะฮะแถมยังเป็นที่รวมตัวของมนุษย์เงินเดือนที่แต่งตัวเนียบๆนะครับจนชาวอินโดครับมักเรียกคนที่ทำงานที่ย่านนี้ว่า SCBD worker ครับก็คือมนุษย์เงินเดือนและคนทำงานออฟฟิศรุ่นใหม่นะครับและจุดที่เรามากันนี่คือ Ashta District Edge นะครับที่นี่ไม่ใช่แค่ห้างธรรมดานะแต่เป็นเหมือนกับจุดศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่โดยดีไซน์ของที่นี่ครับหน้าตาจะไม่เหมือนห้างของแบบอินโดที่อื่นนะคือมันจะมีความสวยล้ำสมัยและก็ยังเป็นที่ตั้งของแบรนด์ดังๆนะครับที่มาเปิดสาขาแรกในอินโดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว้าวนี่ทุกคนคือแบบหรูหราหมาเห่าจริงๆพูดถึงอินโดคนจะไม่ค่อยนึกภาพแบบนี้เท่าไหร่แต่ว่าในจริงๆแล้วในตัวเมืองเขาจริงๆก็คือแบบเจริญไปแล้วจริงๆก็ร้านดีๆเยอะนะฮะช็อปก็ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นช็อปแบบก็ใหญ่ไม่ได้เป็นฟาสต์แฟชั่นไปเยอะด้วยฟุกเล่นเป็นกาแฟแบบสเปเชียลตี้ร้านไทยต้องมีครับร้านชื่อสวรรค์โอ้โหแบบไฮโซมากขึ้นมาชั้นบนนะครับมันจะมีเหมือนเป็นบาลโคนี่ที่ออกไปดูเอาท์ดอร์ได้แล้วก็จะเห็นในย่านนี้ทั้งหมดเลยที่นี่เรียกได้ว่าจุดถ่ายคอนเทนต์ของวัยรุ่นจาการ์ตานะครับมีกล้องมาตั้งมีเดินแบบเขาแบบให้เราขอถ่าย แล้วรอเขาถ่ายด้วยของดีๆทั้งนั้นนี่เมื่อกี้เราพอแบบยืนแบบอย่างนี้เลยชีสวยวัยรุ่นมากมายต้องจอดก็เรียกได้ว่าเป็นห้างที่มีความหรูหราดูลักชัวรี่ใช่แล้วก็ดูโมเดิร์นในเวลาเดียวกันแต่ก็ตั้งอยู่ในย่าน CBD ครับซึ่งต้องบอกว่าย่านนี้มองออกไปรอบๆจะเห็นตึกไปหมดเลยนะครับแล้วก็ถนนสะอาดมากคนละเรื่องแบบที่เราไปมาก่อนหน้านี้เลยนี่แหละฮะนี่ก็เป็นย่านที่เขาแบบไอ้นี่กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟนิดนึง
เดี๋ยวจะกลับไปแถวที่พักเรานะครับแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังแล้วว่าในจาการ์ตาเป็นยังไงบ้างจากประสบการณ์ประมาณไม่ถึง48ชั่วโมงแล้วกันเกือบ2วันหน่อยๆนะฮะคือมันตัดสินทุกอย่างไม่ได้หรอกแต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงที่มีการพัฒนาไปไกลมากจริงๆนะแต่ในอนาคตถ้าเขาย้ายก็อาจจะย้ายแค่ในเรื่องของแบบราชการหรือเปล่าแล้วก็ย้ายเรื่องงานบางส่วนเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องลดความแออัดใช่ไหมแต่จริงๆสุดท้ายที่เนี่ยก็ยังเป็นศูนย์กลางเขาเรียกว่าเศรษฐกิจอยู่ดีแหละมันอยู่นี่หมดอ่ะห้างใหญ่ๆสูง จะต้องรอดู ใช่ ทำไมจ๊ะ อันนี้ถามใคร ถามพี่ อ๋อ อร่อยอ่ะ ฮะ อร่อย ไม่เชื่อ จริง ไม่จริง จริง จะชิมไม่ได้จะกิน อร่อย จะชิม นัว นัวมาก ชิมซิอัลต้าสมุนไหมครับ นัวมากเป็นไงอร่อยไหม อร่อยวะ พี่ไม่กิน แย่งกินดีกว่า พี่ไม่กิน กินก็สั่ง อืม แต่กินก็สั่งพี่ไม่กิน ไม่เป็นไรกินได้เงินพี่อยู่แล้ว นี่คือตรงกลางนะฮะออกมาแล้วก็เป็นจุดที่รถวนรับพอดีแล้วเราก็กลับมาแถวห้างใกล้ๆโรงแรมเรานะครับเป็นหนึ่งในห้างใหญ่ของที่นี่เนาะแต่ว่ามันใกล้โรงแรมเราเลยมาเข้าเย็นที่นี่แล้วก็ตุนไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ในทริปเราจริงๆเราจะนั่งรถไฟนะครับไปยอร์กจาการ์ตาแล้วก็ไปสุราบายาก็คือไปโซนธรรมชาติแล้วเราจะไม่ได้เห็นแสงสีแล้วก็เลยเนี่ยนะให้มันจบๆแล้วก็หาข้าวกินด้วยกินข้าวเสร็จแล้วนะฮะเมื่อกี้กินจากินิคุก็จาการ์ตามีทุกอย่างนะครับเหมือนที่เราอยากจะกินแบบกรุงเทพก็มีหมดที่นี่ในห้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราแวะรอสันเพราะว่าพรุ่งนี้เรานั่งรถไฟนะตอนเช้าแต่เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังขอแวะรอสันแป๊บเดียว โอเคฮะทุกคนและนี่ก็คือเมืองหลวงณปัจจุบันนะครับของประเทศอินโดนีเซียคือเมืองจาการ์ตานั่นเองเนาะเราก็จะได้เห็นนะฮะทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมที่เป็นแบบโลคอลนะครับที่ชาวบ้านเขาอยู่กันจริงๆนะฮะมุมที่เป็นพื้นที่ที่แบบโดนน้ำท่วมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือในอนาคตที่เขาบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยพื้นที่1 ใน 3อาจจะหายไปซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยจะหาวิธีแก้ปัญหาได้ก่อนหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาก็จะย้ายเมืองหลวงไปเลยนะครับอย่างตอนนี้ที่เกาะบอร์เนียวเนาะก็เตรียมเมืองหลวงใหม่ไว้แล้วแต่จะย้ายจริงเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าที่นี่ก็เคยเป็นเจ้าภาพนะครับจัดเอเชียนเกมมาก่อนเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ผมขอฝากแคมเปญนะครับมากกว่ามหกรรมกีฬา All In Asian Game ด้วยนะครับการแข่งขันนะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่19กันยายนถึง4ตุลาคมนะครับ2569แล้วก็เอเชียนพาราเกมนะครับอันนี้ก็จะตั้งแต่วันที่18ถึง24ตุลาคม2569ครับก็มาร่วมเชียร์นักกีฬาของเรานะครับในเอเชียนเกมที่จะจัดขึ้นครั้งนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะทุกคนโหเหงื่อแตกเลยฮะ ช่องทางการรับชมนะครับก็มีหลากหลายช่องทางเลือกได้นะครับตามนี้ที่ขึ้นอยู่เลยฮะทุกคนไปร่วมเชียร์นักกีฬาของเรากันได้นะครับแล้วใครครับที่ดูการแข่งขันกีฬาอยู่นะครับและอยากแชร์อยากโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับอย่าลืมครับฝากติดแฮชแท็กตามนี้เลยฮะนี่แล้วก็อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับบอกเลยว่ารอบนี้ประเทศญี่ปุ่นสนุกแน่นอนนะครับก็ไปติดตามดูกันได้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะเข้าพักโรงแรมแล้วเดินทางกันต่อแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามอนาคตของกรุงจาการ์ตากันนะครับว่าจะเป็นอดีตเมืองหลวงก็อาจจะกลายเป็นแค่เมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศหรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆแล้วเขาจะไม่ย้ายแต่เขาเตรียมขนาดนี้ผมว่าน่าจะย้ายแหละแต่แค่เมื่อไหร่แค่นั้นเองอย่างเป็นทางการนะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับบ๊ายบายและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับเมมเบอร์ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย